รู้สึกว่าลูกเซอร์ไพรส์เราตลอดเวลาแบบลูกสะใภ้เซอร์ไพรส์อ๋อเซอร์ไพรส์ไม่ใช่ลูกยังไม่มีลูกเซอร์ไพร ลูก ส์ สะ ค่ะ ใภ้มาแล้วใกล้แล้วนะเผลอๆเขามีแล้วตอนเนี้ยบิวเก่งเนาะ4 คนนะ ปรับกันไปแหละ แค่คุยกับสามีคนเดียวจำไม่ได้เลยมันต้องการอะไรเฮ้ยเราไม่อยากให้ลูกครินช์เราเราโดนบ่อยมาก จริงเหรอเคยมีที่แบบแรงที่สุดก็คือแบบเนี่ยแหละเขาตีกันอย่างเงี้ยแต่แล้วพ่อก็แบบคนละที จริงเหรอแต่แม่ใจจะขาดแล้วฉันจะรองอะไรเนี่ยยังไงแม่วันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญด้วยแกเป็นมัมหมี่ค่ะมัมหมี่พี่พลอยชิดจันทร์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคนดูทำไมพี่พลอยสำหรับแอร์คือเป็นแบบยิ่งกว่าแม่คือแบบนึกออกปะแต่เราก็ไม่ได้ห่างกันเยอะด้วยเนอะอายุที่แบบวัยเราใกล้กันแต่พี่มีลูกเร็วใช่ไหมแอร์ก็เลยรู้สึกพี่แบบจะเป็นแบบปรมาจารย์ของแม่อีกทีนึงเรารีบไงรีบแต่แอร์ถ้าแอร์รีบได้ก็อยากรีบเนาะแอร์ก็อยากรีบเพราะว่าแอร์จะมีความคิดตลอดว่าแบบเนี่ยหนึ่งในความน้อยของแอร์ก็จะแบบเดี๋ยวฉันจะไม่ได้อยู่กับลูกนานบ้าดราม่ามาเริ่มคิดไปขนาดนั้นแล้วหรอพี่พลอยแอนนอยมากแอนนอยนี่เขาจะขอหน่อยยังแอนนอยแบบสุดๆเลยคือแอร์ก็เลยอยากจะมาถามวันนี้จะทำให้หน่อยยิ่งขึ้นหรือเปล่าไม่สิจะทำให้ดีขึ้นพี่ต้องทำให้แอร์หายแบบแพนิคได้ก็จะเป็นมาถามแบบข้อคิด advice ต่างๆจากปรมาจารย์ของแม่ไม่ขนาดนั้นนะเอาจริงๆแล้วอ่ะไม่มันก็อาจจะดูเหมือนแบบข้างนอกอาจจะดูเหมือนชีวิตดีก็ได้แต่ว่าชีวิตดีเหรอพี่บอกเขาเลยค่ะคือเราคือแบบแต่ละวันแต่ละมื้อแต่ละเดย์คือแบบมันก็ต้องมีเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าลูกเซอร์ไพรส์เราตลอดเวลาแบบลูกเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไม่ใช่ลูกยังไม่มีลูกเซอร์ไพรส์ลูกเซอร์ไพรส์มาแล้วลูกเซอร์ไพรส์ก็แต่ละช่วงชีวิตอะไรอย่างงี้เนาะใช่มันเหมือนแบบคือที่เราคิดไว้ว่าเราจะแบบนี้แบบนั้นแบบเนี้ยตอนนี้ไม่คิดละตอนนี้ต้องคิดแผน2แผน3แผน4ไว้ว่าเดี๋ยวมันต้องมาแบบนี้แน่เลยเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเขาจะแบบเขาจะพลิกแพงตลอดเวลาแต่ตอนนี้4คนชื่ออะไรบ้างนะคะชีโน่คนโต15คนที่2ชิลลี่13ชิต้า12ชิลิน10 ขวบลดอะไล่กันเลย6 ปีก็คือ4 คนช่วงนั้นที่แบบท้องแล้วก็แบบแต่อันนั้นคือธรรมชาติหมดเลยธรรมชาติแล้วแพลนคือตั้งใจมีต่อกันเลยอย่างนี้วางแผนไว้ไหมคะตอนคนที่2เนี่ยแบบค่อนข้างตั้งใจแต่ตอนนั้นน่ะตั้งใจว่าอยากจะทำผ่าแฝดหรืออะไรอย่างงี้ด้วยซ้ำเพราะด้วยความแบบอยากมีลูกหลายคนแล้วก็เริ่มไปปรึกษาคุณหมอโน่นนี่นั่นส่วนใหญ่คุณหมอก็รู้สึกว่าเรามีเองธรรมชาติได้อายุก็ไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยเขาก็แบบอยากให้ปล่อยธรรมชาติดีกว่าคุณหมอไม่ค่อยแนะนำพอคุณหมอคนนี้ไม่นำไปปรึกษาคุณหมออีกคนค่ะคุณหมออีกคนจะเราต้องการเรารู้แล้วว่าเราต้องการคำตอบแบบไหนเนอะพอไปปรึกษาคุณหมอที่2ก็ยังไม่ทันได้จะทำหรืออะไรเงี้ยแต่คุณหมอก็ค่อนข้างไม่แนะนำเหมือนกันแต่สุดท้ายก็น้องมาแล้วพอน้องมาก็เลยแบบล้มเลิกความคิดที่ว่าฉันจะมีฝาแฝดหรืออะไรเงี้ยก็ไม่เอาละค่ะตอนแรกที่บอกว่าอยากมีลูกหลายคนอยากมีกี่คน4 คนไหมคุยกันกับสามีเนี่ยตอนตั้งแต่เป็นแฟนกันเงี้ยคือเขาก็แบบบิวมาก่อนแล้วไงเขาแบบเราแบบมีลูก8 คนเนาะอย่างเงี้ย8 คนคือแบบคือดูหน้าเลยก่อนแล้วว่า8 คนมันเหมือนเป็นฝันของเขาเราก็ยังไม่อยากไปแบบ cut off ว่าแบบ no อะไรแบบนั้นเราก็แบบอไปก่อนแล้วตอนที่พอมี2ปุ๊บคนที่3ก็คือคนที่3มาแบบไม่คาดคิดมาแบบเซอร์ไพรส์คนที่4ก็เซอร์ไพรส์อีกไหมคนที่4ก็แอบรู้สึกว่า3แบบไม่อยากให้มีแบบ Wednesday Child อะไรอย่างเงี้ยก็แบบถ้าแบบเป็นคู่เป็น4มันก็ดูแบบ complete เนาะเก้าอี้4 ขาโต๊ะก็แบบ4 ขาเราก็เลย4เสร็จแล้วก็แบบโอเคจบแล้วทำหมันตอนนั้นพี่พลอยมีลูกคนแรกอยู่เท่าไหร่คะ24-25อะไรเนี่ยนั่นคือไอเดียของเราเลยนะเราอยากมีตอนเด็กเนี่ยทุกวันนี้ก็จะแบบอุ๊ยแอร์มีตอน35อุ๊ยตายแล้วเขาเรียนจบเราจะอายุเท่าไหร่แล้วเขาแต่งงานเราจะอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ทุกวันนี้ก็เลยจะพยายามแบบออกกำลังกายเฮลตี้คือตอนนี้กลัวตายมากเพราะอยากอยู่กับลูกจริงๆกลายเป็นแบบแต่ช่วงที่แม่มีลูกอายุประมาณเนี้ยจะกลัวมากนะเป็นปกติใช่ไหมก็เป็นคือแค่ขับรถออกจากบ้านอะนอยแล้วแบบจะมีรถมาชนฉันไหมใช่เป็นใช่ไหมทุกคนเป็นใช่ไหมเมื่อก่อนไม่เคยเป็นแต่เป็นช่วงที่ลูกเล็กๆใช่ไหมแล้วมันจะดีขึ้นใช่ไหมพี่พลอยมันจะดีขึ้นเราจะเริ่มใช้ชีวิตเราจะเริ่มอะไรพลอยเป็นนะตอนช่วงนั้นที่แบบขึ้นเครื่องบินก็ร้องไห้เพราะว่าถ้าเครื่องตก
ใช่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 อุ้ยเรามีเพื่อนแล้ว ใครเบรกใครเรามีเพื่อนแล้วแกหลังจากนั้นก็เริ่มใช้ชีวิตเริ่มแบบ ก็โอเค นั่นมันก็จะดีขึ้นแล้วมันเป็นจริงไหมคือแอร์ไปดูไอ้กายเพื่อนแอร์กายฮารุอ่ะเขามีลูก3ใช่ไหมเขาก็จะเล่าเขาชิลมากเขาเลี้ยงมันมากมันเคยพูดไว้ว่าลูกคนแรกเหมือนเลี้ยงหมาคนที่2เหมือนเลี้ยงแมวแล้วคนที่3เหมือนปลากัดก็ปล่อยมันอยู่ตามยถากรรมไปจริงไหมคะเป็นแบบนี้จริงไหมมันอาจจะเป็นที่ความรู้สึกเราที่เหมือนแบบคนแรกอะเราจะแบบทุกสิ่งทุกอย่างเลยแบบคือเขาล้างขวดนมให้แล้วยังต้องล้างซ้ำอีกอะกลัวว่าแบบไม่สะอาดพอจริงเหรอไม่ผ่านมือฉันมันจะแบบไม่จบอะไรเงี้ยแบบทุกอย่างก็คือต้องเช็คต้องแบบนู่นนี่นั่นพอคนที่2ก็เริ่มแบบไม่ไปล้างแล้วจริงเหรออะไรแบบนั้นมันจะเป็นจริงๆใช่ป่ะมันจะเป็นที่แบบเหมือนกินน้ำเปล่ากินไม่ต้องน้ำต้มสุกหรอกอะไรเงี้ยคนแรกมันจะนอยไปหมดแล้วทุกอย่างมันต้องแบบสะอาดมันต้องแบบอะไรเงี้ยคนมาจับตัวนิดนึงก็จะแบบเนี่ยก็จะรู้สึกแล้วเลยเบบี้ไวท์พร้อมมากเช็ดมาเลยค่ะจับได้ค่ะเช็ดอย่างนี้เลยใช่แต่ความรู้สึกลึกๆมันจะแบบมันจะมองอยู่เป็นใช่ไหมแล้วแต่มันก็คนที่2ก็จะไม่เป็นก็จะชิลขึ้นเหมือนความรู้สึกเราที่กายเทียบอย่างนั้นอาจจะรู้สึกว่าเราเองมั้งที่รู้สึกชิลขึ้นว่าแบบไม่ต้องไปแบบขนาดนั้นเนี่ยแต่ความรักความใส่ใจความอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเท่ากันนะแล้วก็พยายามจะเฉลี่ยเวลาพยายามจะใส่ใจทุกคนบางทีน้อยเองว่าแบบเราให้เวลาคนนี้น้อยไปกว่าคนนี้หรือเปปล่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็พูดกับลูก4คนไม่เหมือนกันแบบน้ำเสียงหรือการพูดจาด้วยความคาแรคเตอร์เขาไม่เหมือนกันแหละแต่บางทีเด็กเขาก็รู้สึกแต่เราโชคดีที่บางทีลูกเราก็พูดออกมาตรงๆเลยว่าแบบทำไมมามีพูดแบบนี้ไม่เหมือนที่พูดกับน้องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราตอบยังไงเราก็จะบอกว่าโอเคถ้าพูดอย่างเงี้ยทำให้หนูรู้สึกแบบไม่โอเคเดี๋ยวแบบมามีจะปรับจะแบบรู้แล้วว่าหนูไม่ชอบอะไรแบบนี้เก่งเนาะ4 คนนะปรับกันไปแหละจูนกันไปแค่คุยกับสามีคนเดียวจำไม่ได้เลยมันต้องการอะไรมีลูก4 คนอีกอะไรเงี้ยแต่ตอนแบบปีแรกก็จะฟีลเนี้ยแหละเพราะว่ามันมีความสุขแล้วเลี้ยงให้เขาแบบแข็งแรงแฮปปี้กินอิ่มนอนหลับอะไรเงี้ยพอเริ่มโตขึ้นพอลูกเริ่มแบบพูดได้เริ่มโอ้โหมันจะอีกหลายเลเวลอะแค่นี้ยังจะใจจะขาดแล้วว่าพี่พลอยแค่นี้แบบโอ๊ยแบบลงอยากจะสิงลูกเข้าไปอยู่ในนั้นเลยอะไม่อยากให้เขาโตเนี่ยวันก่อนกันนั่งร้องไห้เพราะว่าเดี๋ยวลูกโตลูกกำลังจะโตแล้วร้องไห้ไม่อยากให้โตขึ้นไม่อยากให้โตก็คืออยากให้เขาโตเพราะเราอยากดูเขาเติบโตแต่เราก็ไม่อยากให้เขาโตเพราะมันกำลังแบบน่ารักก็เราผมหยิกๆเลยโอเคมันน่ารักเลยวัยนี้กำลังน่ารักตอนนี้ลูกแอร์กำลังจะ8 เดือนอาทิตย์หน้าอีก4 เดือนก็ขวบแล้วอ่ะมันต้องดีใจนะจริงๆมันต้องดีใจแบบลูกโตขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยคืออีกสเต็ปต่อไปไม่รู้ว่าแม่จำได้หรือเปล่านะเพราะลูกแม่โตหมดแล้วแต่หมายถึงสเต็ปต่อไปที่แบบสำหรับคนที่ผ่านมาแบบมันเป็นช่วงไหนหรือต้องทำอะไรหรือต้องเตรียมอะไรใช่คิดย้อนไปก็จะแบบไอตอนจะ1 ขวบเราก็จะมีแบบบิ๊กเบิร์ธเดย์มีแบบรู้สึกว่าเอนจอยมากตอนนั้นอะตอนจัดงานใช่ปะแอบเตรียมงานอยู่ในหัวแล้วใช่เพราะแบบเรารู้สึกว่าเราแบบได้อยากทำอะไรให้เขาก็ทำได้เต็มที่แบบเสกได้โดยที่ตอนนี้รู้สึกว่าทำอะไรต้องถามความเห็นเขาทุกอย่างนะแบบต้องแบบลูกจะโอเคไหมบางทีเราอยากทำอย่างนี้แต่เขาไม่ชอบหรือแล้ว POV เขากับ POV เราตอนนี้มันต่างกันเหลือเกินอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าถ้าเราอายุห่างกับเขาเยอะแล้วแบบโหเรายิ่งเข้าถึงเขายากเนาะอะไรเงี้ยจริงด้วยอ่ะแต่พอตอนต่ออีกไม่พอตอนเนี้ยถ้าสมมติ1 ขวบปุ๊บยังแบบจอยหรือถ้าได้คิดย้อนไปนะรู้สึกว่ายังจอยยังแบบสนุกยังแบบเต็มที่เลยก็อยากให้ enjoy moment ไม่ต้องไปคิดมากใช่ไหมไม่ต้องกลัวว่าเดินข้ามถนนรถจะชนใช่ไหมไม่ต้องกลัวไม่โอเคต้องกลัวแต่หมายถึงไม่ต้องแบบก็ดีเราจะได้ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทไงแล้วก็ลูกก็จะเริ่มเข้าโรงเรียนพอเริ่มแบบ terrible 2อย่างว่า terrible 2มัน terrible จริงไหมเพราะว่ามันไม่ขนาดนั้นนะสำหรับพลอยนะพลอยว่าไม่อยู่ที่เด็กแต่ละคนด้วยมั้งไม่เหมือนกันบางคนเขาก็รู้สึกว่าชัดมากเลยว่าแบบลูกแบบเปลี่ยนไปลูกแบบแสบขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยเขาแค่โตขึ้นแหละใช่ไหมแต่ของเรารู้สึกว่า4 คนเขาก็คาแรคเตอร์ไม่เหมือนกันลูกดีไงและไม่รู้สึกแม่เลี้ยงมาดีไงไม่เกี่ยวมันรู้สึกว่าแบบมันไม่จริงๆมันปรับไปตลอดอะทุกเดือนทุกวันทุกเวลาด้วยซ้ำไม่ได้ว่าต้องรอแบบ2 ขวบ3 ขวบ4 ขวบแล้วถึงเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมเขาเนอะคือระหว่างเนี้ยคือแอร์ก็กำลังจะแพลนมีคนต่อไปตอนนี้ความนอยความแม่นอยของแอร์
แอก็จะกลัวว่าแบบอุ๊ยแอยังให้เวลาคินลูกคนโตแบบไม่พอเลยหรือเปล่าหรือแบบเดี๋ยวเขาจะ grateful เองที่เขาจะมีน้องออกมายังไงเขาก็ต้องแฮปปี้เนอะเพราะว่าเขาแฮปปี้นะเพราะว่าไม่ต้องคิดเยอะแล้วใช่ไหมก็เราจะมีอยู่แล้วมั้งก็คือยังไงก็จะมีอยู่ดีจะไปถามทำไมเราว่ามันก็จะเป็น family ที่แบบ complete ขึ้นแต่ถ้าถามในมุมพลอยว่าการมีน้องมันแบบมันดีขึ้นนะในมุมแม่ด้วยนะหมายถึงแบบตอนที่เรามีคนเดียวอ่ะเราต้องเล่นกับเขาเราต้องแบบให้เวลาเขาเยอะแต่พอมีน้องปุ๊บเขาเล่นกันน้องเล่นกับเขาแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเราชิลขึ้นกว่าตอนที่แบบมีคนเดียวมันคงคุ้นอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นเนาะมันจะไม่เป็นแบบมันทุกอย่างมันจะไม่ใหม่และไม่ประสาทแดกเหมือนตอนแรกใช่ไหมคะใช่โอเคแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกัน exactly นะเพราะแบบนิสัยหรือ pattern ของคนแรกกับคนที่สองการนอนการกินก็ไม่เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยแล้วมันจริงไหมที่เขาจะมาหลอกเราคนแรกจะเลี้ยงง่ายแล้วคนที่สองก็จะแบบของเรารู้สึกคนแรกยากไม่คนแรกยากรู้สึกคนแรกยากแบบแล้วคนที่2 3ก็ง่ายชิลอีกแบบแต่ก็จะมีความแบบมีพลังเยอะนะแต่พอ4แล้วก็เฮ้ยถ้าพลังเยอะกว่านี้จะรับไหวไหมเนี่ยแบบมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่คนที่4ดันชิลสุดแบบชิลเลยเพราะเกิดมาพร้อมความวุ่นวายแบบนี่ก็พี่นี่ก็พี่มันเยอะไปหมดแล้วเนอะเขาก็เลยแบบชิลดีกว่าแบบพี่ทะเลาะกันเหรอโอเคปล่อยฉันก็เล่นของฉันไปอะไรเงี้ยเหมือนของเราตอนนี้รู้สึกว่าพอเขาอายุใกล้กันอ่ะเขาสนิทเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยอย่างเงี้ยดีอ่ะเห็นแล้วน้องชายแบบน้องชายก็จะแบบว่าสนิทกับพี่สาวก็รู้สึกว่าสนิทกับน้องชายแล้วน้องชายก็อยากจะดูแลตัวเล็กอย่างเงี้ยเหมือนชิต้ากับชิลินเขาก็จะเหมือนเป็นแค่น้องร้องไห้วันนั้นมีเพิ่งแบบแอบถ่ายเขาแบบน่ารักว่าลินน่ะนั่งร้องไห้อยู่แล้วแบบชิต้าก็แบบ it's okay แบบ your best brother is right here แล้วก็ไปแบบว่าไปลูบหัวน้องอย่างเงี้ยแบบลูบหัวน้องน่ารักมากเลยแบบต้ามันแบบคือพอใกล้กันอ่ะเขาก็จะมีความรู้สึกว่าต้องดูแลกันคงแอร์กลับกันคือแอร์ก็มองแอร์กับน้องชายอ่ะตีกันฉ่ำโอ้โหจะฆ่ากันไม่มีเลยโอ้ best brother มีแบบคุบอย่างนี้เลยมีแต่แบบอย่างนั้นเราก็เลยกลัวว่าแบบเป็นเรื่องปกติไหมเขาทะเลาะกันไหมคะตีเขาก็ตีกันอยู่ที่คาแรคเตอร์เพราะว่าจริงนะเพราะถ้าน้องอ่ะซอฟใช่ป่ะก็ไม่ค่อยตีกับพี่นะแต่พอแบบว่าแสบทั้งคู่หรือแบบโซนทั้งคู่เขาก็จะแกล้งกันเขาก็แต่มันก็เป็นสีสันของบ้านนะมันต้องมีแหละจะมารักกันกอดคอกัน4คนเป็นไปไม่ได้หรอกมั้งตีกันตลอดแต่ไม่ได้แบบตีกันแรงมีแรงถ้าชายแรงก็คือต่อยตุ๊บอ๋อต้องผู้ชายอะไรแบบนั้นเลยนะมีแบบว่านั่งกินข้าวอยู่ดีบนโต๊ะอาหารแล้วอยู่ดีก็ลงไปแบบเรานึกว่าเล่นๆปรากฏว่าแบบฟัดกันอยู่อย่างนั้นอะไปประมาณแบบครึ่งชั่วโมงอะแล้วแม่ทำไงอะปล่อยเพราะเดี๋ยวเขาก็หยุดเองก็เดี๋ยวก็รู้ว่าเดี๋ยวก็ดีกันเองก็คือแต่เราก็ไม่พูดอะไรก็ปล่อยเลยความว่าดีกันเองคือดีกันแบบดีกันเลยนะเหรอคะดีกันเหมือนแบบมันไม่มีเรื่องนั้นเคยเกิดขึ้นอะดีจนแบบถึงบอกว่าบางทีเราอะจริงจังไปถ้าเราไปแบบโอ๊ยต้องไม่ทะเลาะกันนะต้องนี่นั่นอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนเนเจอร์ของเขาที่เขาแบบต้องทะเลาะกันทะเลาะเสร็จเดี๋ยวเขาก็ดีกันดีเฉยเคยมีที่แบบแรงที่สุดก็คือแบบเนี่ยแหละเขาตีกันอย่างเงี้ยแต่แล้วพ่อก็แบบสไตล์พ่อเนาะแต่พอหลังจากรอบนั้นที่พ่อทำก็คือไม่มีแรงๆแบบนั้นอีกเลยทำอะไรอะพ่อทำอะไรอะคือพ่อก็แบบให้ยืนด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคนละทีจริงเหรอก็แบบคนนึงปึ๊บไปอย่างเงี้ยอีกคนนึงก็แบบปึ๊บกลับแต่คือมันจะมีจังหวะนึงที่แบบแรงมันลดลงไปเองอะด้วยความที่แบบพอยูทำแรงอะอีกฝ่ายเขาก็ต้องแรงกลับแล้วถ้ายูยิ่งแรงขึ้นไปเรื่อยๆอะแต่แม่ใจจะขาดคือแม่ใจจะขาดจริงนะเพราะตอนที่นางแบบเสียงมันก็แบบปึ๊กเสียงมันก็ปึ๊กอะแล้วเราก็จะเฮ้ยไม่ทำกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็คือเขาก็หยุดกันเองแบบหยุดกันเองด้วยความที่แบบเฮ้ยมันเป็นว่ามันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนให้ตั้งสติอะเนาะมันเป็นเหมือน reverse psychology อะแบบเอาสิอะคนละทีแล้วถ้าพูดถึง4คนห่วงใครมากที่สุดอาจจะห่วงคนละแบบอย่างว่านั่นแหละคือแบบว่าตั้งใจไว้เลยว่าถ้าแบบลูกสาวก็คือต้องตามแหละตามรับส่งตามแบบในเรื่องความปลอดภัยอะไรที่เป็นของเด็กผู้หญิงเนี่ยลูกชายอาจจะแบบมีปล่อยให้ขึ้น Grab เองได้เดินทางเองแบบเขาต้องมีสกิลที่แบบต้อง independent ต้อง survive ได้อะไรเงี้ยแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางคนแบบคนนี้กินง่ายก็ไม่ค่อยห่วงคนนี้เรื่องกินเท่าไหร่แต่คนนี้แบบกินยากแบบไม่ค่อยกินอะไรเลยนู่นนี่นั่นเราก็ต้องห่วงในแต่ละเรื่องแต่ส่วนมากเวลาเราห่วงลูกในภาพของแอร์เพราะลูกแอร์ยังเล็กมากยังแอร์ยังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงแอร์ก็จะคิดกลับไปเหมือนตอนแอร์เป็นวัยรุ่นนึกออกปะคือแอร์ก็จะแบบห่วงเรื่องความปลอดภัยห่วงว่าจะเจอเพื่อนไม่ดีอันนี้เราดูอะไรได้บ้างไหม
พอเขาเริ่มโตเขาก็ไม่ค่อยเล่าเรื่องเพื่อนให้เราฟังแบบใช่ไหม exactly แต่ด้วยความที่บ้านเราอาจจะแบบก็ใกล้ชิดนะแต่บางอันที่มันเป็นเรื่องของแบบของเขากับเพื่อนจริงๆเราก็จะไม่ได้ไปถามเขาหรือเขาก็ไม่ได้แชร์เราทุกเรื่องอะไรเงี้ยแต่แปลว่ามันสัมผัสด้วยความรู้สึกกันมั้งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะbe thereให้เขานะว่าอย่างน้อยก็ทำให้เขารู้สึกได้ว่าเมื่อไหร่ที่เขาแบบอยากให้เราซัพพอร์ตทางความรู้สึกอะไรเราก็จะอยู่เพื่อซัพพอร์ตเขานะอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ว่าฉันต้องรู้เรื่องเธอทุกเรื่องเลยแบบเนี้ยเหมือนตอนเราเป็นวัยรุ่นเราก็ไม่เล่าอะไรให้แม่ไม่เล่าเราฟังขนาดนั้นปะเราก็โดนด่าดิมันจะรู้สึกอย่างนั้นใช่เราก็โดนด่าตลอดเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราต้องเป็นแม่ที่รับฟังแต่ไม่ด่าไงไม่แบบไม่ไปออกความคิดเห็นพยายามจะเป็นอย่างนั้นอยู่ตอนนี้นะพยายามอยู่เพราะถ้าสมมติว่าแต่เมื่อก่อนก็รู้ตัวว่าเราแบบพอลูกปุ๊บสอนเลยพอลูกแบบปุ๊บแบบพร้อมสอนเลยพร้อมจะแบบไม่ได้นะลูกหนูจะต้องแบบไม่ได้คือบางครั้งเขาไม่ได้อยากฟังคำสอนเขาแค่อยากเล่าให้เราฟังเขาอยากคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เราส่วนมากแบบมนุษย์แม่มันก็จะแบบสอนไปออโต้เลยอย่างนั้นนะซึ่งไม่ควรเนาะควรจะได้รับฟังใช่เพราะแอบกลัวไง listen and we don't judge I judge and I don't listen that's my problem right now เข้าใจปะก็เลยไม่รู้เพราะว่าเหมือนแอร์โตมาแอร์ซ่ามากแต่แอร์ถ้าจะมีลูกสาวอย่างเงี้ยแอร์แค่กลัวว่าเขาเป็นแบบแอร์แน่นอน1,000,000%โดนแน่เข้าใจไหมมันจะกลับมาใช่ไหมมันจะมาใช่ปะคือมันคือเวรกรรมแน่นอนแอร์แค่อยากรู้สึกว่าเขามีอะไรให้อยากเขามาบอกแอร์ได้คือเราทำได้แค่นี้เนอะดีสุดเราแบบมานั่งห้ามเขาไม่ให้ไปนู่นไม่ให้ทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้เนอะแอร์ก็กำลังอยากจะมีลูกสาวอีกคนนึงแล้วแอร์เห็นว่าพี่พลอยกับลูกสาวคือสนิทกันมากเห็นทำ YouTube แต่งหน้าทำกิจกรรมอะไรด้วยกันเนี่ยมีแบบเทคนิคอะไรหรือ advice อะไรที่จะให้แม่มือใหม่ทำหรือว่าควรแบบก่อนที่จะไปถึงวัยเนี้ยว่ามันควรทำยังไงที่จะได้สนิทกับลูกสาวอะไรว่าแบบคือสายสัมพันธ์แหละเวลาแม่ลูกอ่ะมันก็ไปเองแหละถึงเวลาถ้าแอมมีลูกสาวอ่ะมันก็จะมันก็จะมาหรือเราก็จะรู้เองว่าจังหวะไหนเราควรจะเข้าหาเขายังไงหรือจะปรับกันไปยังไง instinct มันจะมาเองมั้งคิดว่างั้นนะแต่ที่บอกว่าโดนแน่ๆเพราะตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยรู้สึกว่าแบบคำพูดนี้ฉันเคยใช้โอ๊ยตายแล้วที่ว่าอะไรแบบอะไรมันเฮ้ยคำนี้ก็มาหรออะไรเงี้ยแบบบางอันเนี่ยที่แบบคือเมื่อก่อนเราเป็นอย่างนั้นจริงๆที่เราแบบว่ากินยากแล้วก็แบบมันไม่อร่อยก็ไม่อยากกินอ่ะถ้าไม่อร่อยคือลูกก็เป็นอย่างนั้นแล้วเราก็เลยแบบมันไม่น่าเชื่อแบบคือยังไงเขาก็เป็นสายเลือดเราเนาะยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละมันก็ต้องได้มาอะไรสักอย่างไม่น่าเชื่อเลยก็เลยรู้สึกว่าเราก็ทำดีที่สุดในทุกๆโมเมนต์ของเราแล้วก็ไม่ต้องไปแบบกังวลเยอะเพราะมันมาแน่ชอบมากนี่คือค่ะ advice ที่แบบรีลที่สุดแบบไม่ต้องกังวลมากเขามาแน่ๆยังไงถ้าเราสนิทกับเขาพอเขาคงอยากจะมาเล่าให้เราฟังเองเนาะมาปรึกษาเราเองเนาะใช่เราก็ enjoy ไปกับตามลูกไปไหนขับไปส่งทุกที่ไปตามดีไหมคือส่งไปด้วยตอนนี้ไม่ได้แบบขับรถตามแบบนั้นได้แต่ว่าเพราะว่าเขายังไม่ได้ออกไปแบบเองขนาดนั้นคือเรารู้สึกว่าเขาโตประมาณนึงแล้วที่เขาเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองจนแบบถ้าเราบอกว่าไม่ได้นะไม่ให้ไปอะไรเงี้ยไม่ได้เลยงั้นแบบเรียกรถไปเองก็ได้หรือแบบมีช้อยส์แบบว่าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วทำยังไงถ้าเกิดว่าแบบเราไม่อยากให้เขาไปแล้วแบบเรียกรถไปเองก็ได้แล้วแต่บางทีเขาพูดเฉยๆแหละเขาไม่ได้ทำจริงนะแต่ว่ามันมีอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราจะห้ามเขาได้ยังไงใช่แต่ก็ต้องด้วยเหตุและผลมากกว่าว่ายากละฉันไม่ค่อยมีเหตุผลด้วยมีแหละนึกออกปะไม่ไปทำไมแม่ไม่รู้ไม่ให้ไปไม่รู้ซึ่งก็ต้องเจนใหม่อีกโลกใหม่เลยอะภาษาเขาแล้วยังไม่เข้าใจโอ้ my god เราคุยอะไรอ่ะคุยอะไรกันนะทุกวันนี้ที่เขาสอนหน่อย2 คำซิกมาแปลว่าแบบคูลกู๊ดดีอะไรเงี้ยถ้าสมมติเขาเห็นอะไรแบบแล้วแบบวันนี้มามีซื้ออันนี้มาฝากแบบซิกมาแบบดีใจแฮปปี้มันแบบคูลมามีที่แบบที่แม่แบบอย่างนี้จริงใช่ได้เห็นใน TikTok คือเป็นอย่างนี้จริงๆหรือฉันจะเป็นแล้วมีอะไรก็ cringe ที่พลอยโดนบ่อยที่พลอยโดนบ่อย cringe โดนว่าแม่ว่า cringe ใช่ cringe ก็ cringe เดียวกันเวลาเราก็คือแบบก็ cringe ก็ cringe หรอเฮ้ยเราไม่อยากให้ลูก cringe เราเราโดนบ่อยมากเหรอนี่เดี๋ยวนี้เราถ่ายมุมบนเหมือนวัยรุ่น cringe มากเลยนะแบบไม่เสลอมันแรงไปอ่ะคือเหมือนแบบอุ๊ยคนนี้พูดอะไรแบบแบบพูดอะไรทำอะไรแล้วโอ๊ยแต่มันกึ่งน่าอายนะมันกึ่งน่าอายอ่ะเทนมันแค่แบบแบบ
เหมือนมันมีเหมือนฟิลทำหน้าแบบอย่างเงี้ยใช่ปะ เหมือนจะแบบ awkward อะไร awkward แบบ awkward แบบแบบแต่เราก็เหมือนให้แบบให้สิทธิ์ในการแบบอาจจะ cringe เราก็ได้จะอะไรก็ได้ให้รู้สึกเหมือนเราเป็นเพื่อนเขาที่เขาสามารถแบบคอมเมนต์เราได้อะไรเราได้ เพื่อที่แบบก็คาดหวังอะนะว่าเขาจะเปิดใจว่าแบบมีอะไรก็แบบแชร์เราได้บอกเราได้หรือย อมครินช์ลูกจะเข้าโรงเรียนวันแรกเราต้องเตรียมตัวยังไงแม่ ร้องไห้เลยเตรียมร้องไห้ คือยังไงร้องอยู่แล้วใช่ปะเนาะทุกคนคิดว่าแอร์ไม่น่าเหลือใช่ปะไม่ต้องอยู่ที่ reaction ของลูกด้วย อยู่ที่ว่าลูกอ่ะจะเขาหันมาร้องไห้กับเราเขาไม่อยากวิ่งเข้าไปห้องเรียนเราก็จะแบบดีใจนิดนึงไหมหรือว่าแบบเขาวิ่งไปเลยเราเข้าห้องเรียนเลยแล้วแบบไม่มาเมียแล้วแบบเขาแบบเขาไม่สนใจเราเลยหรือ ส่วนใหญ่เขาจะไม่อยากไปดิถ้าสมมติเราเลี้ยงเขามาแล้วเขาแบบอยู่กับเราแล้วเขาก็จะแบบไม่อยากไปเขาก็จะเกาะเราเขาก็จะแบบไม่ต้องไปแล้วลูกไม่ต้องเรียนไม่ต้องเรียนหรือไม่ใช่หรือบางทีคือเขาก็จะร้องไห้แต่อยู่บนรถแล้วบางทีครูก็ให้ลงที่รถเลยอะไรเงี้ยครูมารับที่รถมาตรงนั้นคือเราไม่ได้เดินไปส่งคือตอนนั้นหลายโมเมนต์มากแบบบางทีลงไปแล้วมันยากไงบางทีก็คือแบบคือตัดตั้งแต่ตรงนี้เลยครูก็ต้องมาแบบอุ้มไปเลยอะไรเงี้ยเขาก็คือต้องร้องไห้แหละร้องไห้ไปกับครูอะไรเงี้ยแต่สักแป๊บเขาก็เงียบแหละนะแล้วแม่เป็นไงอ่ะก็จะใจหายมันก็จะแบบก็ร้องไหมคะแบบว่าแบบอย่างตอนนี้เวลาลูกร้องไห้ด้วยอะไรก็ตามเราก็จะแบบกังวลอยู่แล้วเนาะแล้วพอเจอเขาร้องแล้วพอเขาร้องไปโรงเรียนเหมือนเขาร้องแบบร้องจะเป็นจะตายอ่ะเหมือนร้องแบบมันแย่มากเหมือนร้องแบบเสียใจมากอ่ะนั่นแหละมันจะเป็นอะไรแบบนั้นใครจะรู้ไม่น่าแอร์อาจจะเป็นแบบ bye mommy's gone กลับบ้านจริงเหรอกลับบ้านเสร็จปุ๊บนอนรับทำเล็บทำผมทำไมหรอไม่คิดหรอว่าฉันเป็นอย่างนั้นบ้างขอบรั้วแน่นอนก็ขอบรั้วโรงเรียนแน่นอนนั่งอยู่ในนั้นแหละแล้ว4 คนที่ส่งเข้าโรงเรียนมีดีขึ้นไหมคะความรู้สึกเหมือนกันไหมไม่เลยยังจำโมเมนต์ของคนเล็กได้ชัดอยู่เลยไอตอนที่แบบนางอุ้มตุ๊กตาเบบีของนางแล้วนางก็แบบว่ากอดตุ๊กตานางอยู่เลยแล้วแบบว่าเราก็อุ้มนางเรายังอุ้มนางอยู่เลยตอนไปคืออุ้มอยู่แล้วครูก็ต้องมาอุ้มไปแบบอย่างเงี้ยแล้วจิ๋วก็ถือตุ๊กตาจิ๋วไปด้วยแล้วจิ๋วแล้วฉันจะรอกันแล้วเนี่ยแล้วคนนึงถึงภาพอะเนาะเขารายการเราเดี๋ยวร้องตลอดทิชชู่มาให้แม่หน่อยเนี่ยคลินิกคะพูดหลายรอบแล้วไม่เข้าสักทีไม่เป็นไรค่ะร้องตลอดจิ๋วอะเนาะจิ๋วอย่าร้องดิต้องห้ามมองเพราะว่าเดี๋ยวแอร์จะร้องตามแต่ตอนนี้เขาไม่จิ๋วแล้วนะตอนนี้เขาไม่จิ๋วแล้วตอนนี้แบบว่าหนูไม่โตได้ไหมแบบมันมี I need to grow อะไรแบบว่าไอต้องโตอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเลยรอเลยโอเคแต่ก็ต้องให้เขาเรียนแหละเนาะรอโอเคต้องเรียนหนังสือนะลูกเดี๋ยวเขาก็จะ enjoy แหละเดี๋ยวมันก็สนุกเองพอพูดถึงลูกๆทั้ง4 คนตอนนี้โตหมดแล้วทีโน่15แล้วถ้าให้เทียบกันตอนนี้ในวัยโตๆเนี่ยลูกชายหรือลูกสาวแบบไหนหรือใครยากง่ายกว่ากันรู้สึกว่าลูกชายก็มีมุมที่ยากของเขาลูกสาวก็จะมีบางอารมณ์สวิงฮอร์โมนผู้หญิงเนาะในแต่ละวันนั้นของเดือนบ้างไม่เดือนบ้างอะไรเงี้ยก็จะมีความแบบสวิงของอารมณ์เด็กหญิงส่วนเด็กชายก็คือมีช่วงที่เราสูเฮ้ยเราจะห่างเขาไหมเพราะแบบด้วยความเขาเป็นเด็กชายเราจะไปแบบดูเขาอาบน้ำหรือแบบว่าไปแบบว่าใกล้ชิดเบอร์นั้นน่ะมันก็ไม่ได้เด็กหญิงบางทีก็ยังอยู่ในห้องน้ำด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่เด็กชายแบบก็จะมีความแบบมันจะห่างไปไหมอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบคอยอ้อนเขาเรื่อยๆนะคอยไปแบบว่านู่นนี่นั่นแบบซึ่งเขาก็ยังแบบมานี่หน่อยบางทีแบบแล้วก็แบบมาแบบขอกอดอะไรเงี้ยอย่างเมื่อเช้าก็จะมีบางทีเขาก็อ้อนเราอยู่อะไรเงี้ยก็ยังมีโมเมนต์ที่แบบอาจจะด้วยว่าเราก็อ้อนเขาด้วยเขาก็อยู่ที่แบบการเรา treat เขายังไงอยู่ที่เราว่าอยู่อย่างนั้นนะแต่ถ้าเราแบบนิ่งๆเฉยๆแข็งๆเขาก็อาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้อะไรเงี้ยแล้ววัยเนี้ยวัย15มีแฟนยังนะตอนนี้ยังตอนนี้ยังเตรียมของแอร์จะมีคติป่ะคะซ้อมเวลาซ้อมไว้อะสวัสดีซ้อมแล้วเหรอแต่ว่าเชื่อว่าแบบว่าต้องเกรงแน่เลยอะ
แบบแฟนลูกอ่ะต้องแบบจะมาหาแอร์ต้องแบบเกรงนิดนึงแน่เลยอ่ะแต่เขาดูรายการนี้ก็หมดแล้วไม่มีภาพครูละ คติของเรา พี่พลอยมีไหมพี่พลอยจะแบบคิดไปไหมว่าแบบถ้าแบบลูกมีแฟนแบบใกล้แล้วนะเผื่อเขามีเราตอนเนี้ยบิวของเรารู้สึกว่าคติที่เราคิดไว้นะลูกรักใครเราก็จะรักคนนั้นแหละมันเป็นสิ่งที่ใครก็อยากมีป่ะเราก็จะเป็นแบบนั้นสิอะไรเงี้ยเราจะไปแบบแต่เราก็ต้องสกรีนแหละแต่แบบเราต้องสกรีนแหละถ้าลูกรักใครเราก็จะเปิดใจรักคนที่ลูกเรารักแหละอะไรแบบนี้แต่ก็ไม่ได้ห้ามผู้ชายห้ามเพราะพ่อก็จะแบบกับเด็กชายพ่อก็จะแบบมีเลยเดี๋ยวแบบว่าเอาตังค์ไปเลี้ยงข้าวเขาด้วยนะแบบซื้อของด้วยนะถ้ามีแฟนเมื่อไหร่มาแบบมาขอตังค์นะเดี๋ยวจะแบบให้งบเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยสำหรับลูกชายลูกสาวล่ะแต่ถ้าลูกสาวก็คือแบบไม่ได้เลยนะจะไปเรื่อยไม่ได้เห็นไหมไม่ได้ก็จะมีแบบอะไรแบบนั้นน่ารักค่ะ2 มาตรฐานมาก2 มาตรฐานมันจะมีแบบนึงเราต้องเลี้ยงลูกแบบลูกสาวเราให้ของเขาเยอะเพราะผู้ชายคนอื่นเขาจะไม่มีทางซื้อแบบให้เหมือนเราให้ลูกได้ไงใช่ไหมใช่พ่อก็พูดอย่างนี้ใช่ไหมว่าแบบลูกสาวอ่ะต้องเลี้ยงดีๆแบบคืออย่าให้ใครมาหลอกลูกเราได้ไม่ใช่แบบให้ของนิดเดียวแล้วลูกก็แบบรักเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คือแบบแค่นี้ my dad can buy for me หรือว่าออกป้าใช่ไหมใช่คือแบบว่าให้เธอดีกว่าพ่อฉันใช่ซึ่งไม่มีซึ่งจะไม่มีใครทำอย่างนั้นได้จะพูดเลยถูกไหมพ่อจะ number 1อยู่แล้วใช่เธอต้องแบบดีกว่าพ่อฉันก่อนเลยอ่ะฉันถึงจะแบบตกหลุมเธออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ลูกๆก็15คือโตมากนะกำลังจะม.ปลายแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องไปมหาลัยแล้วเขาก็จะไปมีชีวิตของเขาบิวเตรียมใจไว้บ้างไหมอ่ะแม่พลอยก็คิดนะทุกวันนี้คือก็คิดมาตลอดแล้วก็คิดแบบอีก 2-3 ปีแหละเนาะคืออีกมุมนึงก็คือเราจะเหนื่อยอีก 2-3 ปีเนาะมันก็อีกแป๊บนึงมันจะไปแล้วอย่างงี้ใช่ไหมอีก 2-3 ปีเนาะที่เราจะต้องเหนื่อยกับเขาเคี่ยวเข็นเขาหน่อยอ่ะถึงเวลานั้นพอเขาโตไปขั้นแบบม.ปลายมหาลัยแล้วอ่ะเราก็คงไม่ต้องไปแบบจู้จี้กับเขาขนาดนี้เนาะแต่อีกมุมก็คือแบบอีก 2-3 ปีเขาก็จะแบบห่างกับเราแล้วก็จะแบบรู้สึกว่าอยากจะใช้ 2-3 ปีเนี้ยให้เยอะให้เยอะที่สุดก็กลายเป็นว่าก็ไปยุ่งกับเขาเยอะไปอีกฉันก็อยากดูแลให้เต็มที่บ้างมันเหมือนแบบรู้สึกอย่างนั้นอะใจนึงก็แบบใจนึงก็อยากดูแลอีกใจนึงก็อยากให้ลูกโตแต่ก็เราก็คิดภาพว่าแบบเราอ่ะพอมหาลัยปุ๊บเราก็เริ่มห่างจากพ่อคุณแม่เหมือนกันแล้วก็พอแบบมหาลัยเสร็จเราก็เริ่มแยกทำงานมีครอบครัวมีอะไรแบบมันก็เริ่มห่างไปเรื่อยๆจริงๆนะเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยก็แบบให้ฉันจึงจ้างเธอใช่ไหมอีก 2-3 ปีเธอต้องทำเองแล้วต้องแบบไปมหาลัยก็อยากจะให้เริ่มแบบพับผ้าเองทำอะไรเองทิชชู่ก็ทิ้งลงถังขยะนะอะไรอย่างเงี้ยมันทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะอันนี้เป็นสิ่งที่พูดกับสามีค่ะอยู่ที่บ้านชื่อว่ามันต้องมี good cop bad cop นะใช่อย่างพี่พลอยกับสามีอ่ะใครดุใครใจดีหรือว่ามีแบบแพลนอะไรยังไงกันบ้างไหมอันนี้แบบชัดเจนเลยไงคือแบบพ่อดุพ่อแบบคำไหนคำนั้นพ่อจะแบบเป็นสายสมมติตอนนี้ลูกโตแล้วก็จะเซมาคำเดียวแต่ว่าจะไม่มีเด็ดดีทำไมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยแต่แม่ก็คือจะเป็นแบบก็คอมโพไมซ์แหละบางทีลูกก็จะแบบมามีอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็จะมีนั่นแหละให้เรามาแบบแบบตั้งสติอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยพ่อแม่เราต้องปรึกษากันไหมเราต้องทีมเดียวกันไหมคะใช่ทีมเดียวกันเพราะอยู่เฉยแบบแม่แบบได้ไปได้พ่อแบบไม่ได้อย่างเงี้ยแบบทำไมแม่ยังให้เลยอย่างเงี้ยไม่ได้เราต้องทีมเดียวกันต้องทีมเดียวกันแล้วก็แบบบางอย่างที่พ่อนั่นมาเราก็ต้องมาแบบปรับยืดหยุ่นไปตามหน้างานโอเคอะไรแบบนั้นฉันรู้แล้วตอนแรกไอคิดว่าจะเป็นแบดคอปแล้ววันก่อนไปงานแต่งงานที่ภูเก็ตแล้วก็มีลูกเพื่อนเขาเล่นแรงแล้วเขาเหมือนไปแกล้งเบนแล้วแบบต่อยแล้วโดนเบนแล้วเบนแบบอย่างเงี้ยมาแล้วเป็นแบบได้อยู่เลยจ้า bad cop is you คือเลยเห็นเลยว่าคนที่ดุแล้วคนที่สตรีทก็เป็นเบนมีวันหนึ่งดูละครคุณธรรมTikTok คุณธรรมแล้วน้องชิโน่มาเล่นด้วยทำไมเขาชอบหรอโดนจับเล่นทุกคนนะจริงเหรอคะ4 คนนี้ไม่มีใครรอดหรอกแล้วเขาไม่เป็นแบบมั่มครินจริงไม่มีหรอตอนนั้นยังไงยังหรอตอนแรกคุยหรอแล้วก็ด้วยความที่แบบเราให้เหมือนให้หาเงินอะแบบสมมติถ้า
ทำงานก็จะได้เงินถ้าถ่ายคลิปก็ได้ตังค์อะไรเงี้ยเขาอยากได้ตังค์เขาก็ใช่ เขาก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นแบบทำงานแล้วก็ได้เงินก็เหมือนแบบฝึกเขาด้วยให้รู้จักแบบทำอะไรเนาะทำอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็ยังสอนแบบนั้นแหละแต่ว่าถ้าทุกวันนี้ชวนทำอะไรแล้วเขารู้สึกว่าครินช์อย่างเงี้ยมันก็จะยากขึ้นละมันก็จะมีเขาพูดไหมเขาก็จะพูดว่าแบบมันไม่นั่นน่ะมามีอะไรอย่างเงี้ยเราช่วงนึงพลอยก็นอยไปเหมือนกันนะเพราะชวนบ่อยๆแล้วแบบโดนปฏิเสธตลอดอะเราก็รู้สึกว่าแบบว่านู่นนี่ลูกไม่รักฉันหรืออะไรไม่รู้แบบไม่เล่นอะไรกับเราเลยแต่แบบอีกตอนนี้เริ่มเข้าใจละว่าว่ามันก็ไม่ได้ต้องขนาดนั้นกับชีวิตป่ะแม่แบบแม่จะแบบไปจริงจังอะไรขนาดนั้นก็เลยเริ่มแบบชิลกับตัวเองขึ้นแล้วก็มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกมันก็ให้มันเป็นเรื่องตลกโปกฮาไปใช่ไหมมันก็ขนาดนั้นก็ได้เป็นตลกก็ได้ถ้างั้นถ้ารวมขมวดเราต้องให้ advice แอร์พี่พลอยสำหรับแม่มือใหม่ขี้นอยอย่างแอร์เนี่ยผ่านมาแล้ว15 ปีกับการเป็นแม่คนต้องบอกอะไรแอร์15 ปีแล้วเหรอคือรู้สึกว่าลูกจะเป็นเหมือนเราแน่ๆอันหนึ่งก็คือแบบเราต้องได้เจอแน่ๆในสิ่งที่เราเคยพูดเคยทำเคยผ่านสิ่งเหล่านั้นมาแล้วมันอาจจะมากกว่าถ้าเราแบบไม่ใช่เราคนเดียวถูกป่ะเรามีลูกหลายคนแต่มันไม่ใช่สิ่งที่ดีแวร์ให้กลัวนะให้เราแบบรู้ว่ามันคือความจริงที่เราต้องเจอแล้วก็ go with the flow เนาะ enjoy กับมันแบบทำทุกวันของเราให้ดีที่สุดแหละอย่าแบบถ้ายิ่งขี้น้อยอยู่แล้วก็แบบตั้งสติให้ดีตั้งรับแบบว่าตั้งรับให้ดีหายใจลึกๆให้เราแบบสุขภาพเราก็ต้องแบบมีแรงสู้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็จะ enjoy แหละเหนื่อยหน่อยเหนื่อยบ้างสู้กันต่อไป We listen we don't judge วันนี้ขอบคุณพี่พลอยมากเลยสนุกมากเลยนี่คือแบบว่า mom of mom น่ารักมากเลยอะลูกโตมันน่ารักทุกคนเลยชอบมากๆพออยู่ด้วยกันมันจะมีโมเมนต์น่ารักและโมเมนต์ที่แบบหน้าแบบหน้าแบบอยากขยับใช่ก็มีก็วันนี้แอร์รู้สึกดีขึ้นเยอะมากเลยดีมากขอบคุณ Do your best นะคะ in every day พี่พลอยต้องฝากผลงานไหมโอเคได้โอเคพี่พลอยผลงานทุกคนก็รู้กันต้องฝากไหมฝากลูกฝากผลงานในผลงานของเราเป็นลูกของเราฝากพี่พลอยทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้ก็ยังมีช่อง YouTube ค่ะ YouTube มามี่ชิจันค่ะแล้วก็ทุกช่องทางค่ะเดี๋ยวขึ้นให้เลยดีไหม IG TikTok ขึ้นให้หมดเลยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะเย้ขอบคุณค่ะวันนี้ขอบคุณพี่พลอยมากๆนะคะเราเจอไม่ใช่เพิ่งเจอสิอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Erin Will Touch Official ด้วยนะคะแล้วเจอกัน EP หน้าค่ะกับยังไงแม่